นี่นะครับไอ้โง่ดักไอ้โง่ขวางคลองนะครับสุดยอดเลยนะไม่รู้ของใครนะครับสงสัยจะไม่ให้คนอื่นเขากินปลาด้วยนะกินคนเดียวนะดักแค่อย่างนี้คลองน้ำก็น้ำไม่ค่อยมีเขาคงดักไปขายแล้วนะครับนะโอ้โหดูข้างในมีปลาไหมเนี่ยน่าจะมีนะครับน้ำลดปีนี้น้ำลดเร็วนะครับยังไม่ถึงปีใหม่น้ำธรรมดาน้ำจะอยู่ตรงที่ขีดขาวๆนะครับตรงนั้นประมาณขีดที่เป็นดินสีขาวนะครับดูรถแมคโครมาทำยังไงทำไม่ดีดินสุดนะดักซะแบบนี้แล้วคนอื่นคงไม่ได้กินแล้วอย่าให้ฉันมีไอ้โง่บ้างนะฉันก็จะมาดักเหมือนกันล่ะดักขวางคลองเหมือนกันล่ะวะดักได้คนเดียวหรือไงปีนี้ยังไม่ถึงปีใหม่แต่น้ำลดลงเร็วมากนะครับเอาไอ้โง่มาดักขวางคลองนะครับน่าจะเข้าเยอะนะครับโอ้โหน้ำไม่มีนะถ้าสงกรานต์น่ะสงสัยจะแห้งหมดนะครับหลังจากปีใหม่ถ้าเขาไม่ปล่อยน้ำมานี่ขนาดอยู่แถวชลบุรียังไม่มีน้ำแล้วนะครับที่อื่นคงจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูปลาดิ้นอยู่ข้างๆไอ้โง่นะครับไอ้โง่นี่ยาวมากนะครับเป็นเกือบ10เมตรได้ประมาณ10เมตรได้หรือเขายังดึงยืดออกมาไม่หมดก็ไม่รู้ลมก็แรงนะครับช่วงนี้นู่นรถแมคโครพอมาทำคลองแล้วต้องใช้ทำให้ดีคลองนี่ยาวมากนะไม่รู้ไปสุดที่ไหนยังไม่เคยขี่รถไปดูนะครับเชื่อมต่อกันไปหมดนะครับใบไผ่เล่นลมดูนะครับน่าจะมีพอมีปลาเข้าไปอยู่นะปลาดิ้นอยู่ข้างในมันดิ้นน้ำออกมาสงสัยดิ้นจนหมดแรงละดิ้นซะจนไม่น่าเชื่อว่าน้ำจะไม่มีนะแต่ก่อนนี่ปลาเยอะมากนะพอน้ำลดนะปลาออกไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่เห็นมีสงสัยติดไอ้โง่เขาไปเยอะนะครับมีไอ้โง่นี่ก็ดีเอามาวางไว้เดี๋ยวก็มาเก็บเอาปลาได้เป็นทีในกระมังนะครับนี่เพราะไอ้โง่มันยาวปลาวิ่งขึ้นมานี่ก็เข้าหมดนะครับวิ่งไปทางวิ่งมาจากทางไหนก็ได้หมดนะครับเอาไปทำปลาแล้วดักเยอะขนาดนี้คลองยาวยาว
อเคนะครับนี่นะดูไอ้โง่กวางกองในตำนานวางไว้เฉยๆปลาก็มาเข้านะครับไอ้โง่ถ้าไม่โง่เข้าไม่ได้นะครับ